เหลาทะเล น้องโดมนะลูกโอเคลูก ช้อน อร่อยมาก จะเอาไปกินตรงนู้นก็เลยให้กินเอ้คะอร่อยไหมจ๊ะ ไหนฉันลองกินหอยนางรมสิฉันไม่เคยกิน พวกผีปอบทั้งหลาย พอได้กินยุก กิน เล็กโลกเลยนี่